วัสดีครับนี่บ้านป้ามากยามเช้าครับฟินมีร้านกาแฟแล้วนี้ร้านกลางเต็นท์อากาศดีเช้านี้สดชื่นนอนหลับสบายตลอดทั้งวันมีมะหมาสี่ขาครับโคตรดีครับโคตรดีบ้านป้ามากมีเวลามาเที่ยวกันนะครับ